เราลงคนแรกเราก็จะได้ขึ้นคนแรกอ๋อมันของนั่งหัวใช่ไหมเพราะว่าอันนั้นเป็นหัวไงอันนี้มึงจอดแถวเดียวเลยเหรอใช่3 แถวอ๋อ3เหรออ๋อใช่ครับสวัสดีครับคอมมัสสึชาแนลในซีรีส์ของกันพลาบ้านๆในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูห้องทำงานของเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาเป็นนักต่อกันพลาเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับก็ตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลากับบ้านเพื่อนผมคนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องทำงานของเขาจะเป็นยังไงคลิปเสียงการสนทนาในวันนี้อาจจะต้องมีการตัดออกเพื่อปรับเปลี่ยนเป็นคำบรรยายบ้างเล็กน้อยเพื่อความสุภาพของการรับชมเรามาดูกันเลยครับได้แอบส่องเลยเฮ้ยมึงซื้ออันนี้เลยเหรอวะอลิสเหรอเออคือแป๊บหนึ่งส่องก่อนส่องเอาลงคลิปเอาลงตัวใหญ่จังวะมัวมาจากไหนวะแบบของจีนเลยคล้ายๆโมโชมันคืออะไรวะไปตัดตั้งโชว์ที่ร้านอาหาร
เวลาหลายปีแล้วแหละที่ผมไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเท่าไหร่นักมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายในจังหวัดสงขลานี้แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนที่มีให้กันยังคงอยู่ตลอดไปยังไงเสียขอบคุณเจ้าบ้านด้วยนะครับที่ให้ทั้งที่พักที่อาศัยที่ดื่มที่กินต่างๆสำหรับกันพลานอกบ้านคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมจนถึงท้ายคลิปนี้วันนี้ผมโตโร่คุมสึสวัสดีครับ